สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กเลือกทำเมนูไส้อ่อนผัดกะเพรานะคะจริงๆแล้วผัดกะเพราเนี่ยเป็นเมนูสิ้นคิดของหลายๆคนนะคะเวลาที่จะทำกับข้าวคิดอะไรไม่ออกก็เลือกที่จะทำผัดกะเพราก่อนเลยแต่วันนี้เนี่ยความยุ่งยากอยู่ที่ไส้อ่อนหมูค่ะเพราะว่าเราจะต้องล้างแล้วก็ทำความสะอาดไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูไส้อ่อนผัดกะเพรากันนะคะเริ่มจากไส้อ่อนค่ะวันนี้เล็กได้ไส้อ่อนนะคะ400 กรัมค่ะวิธีการแรกนะคะก่อนที่เราจะลงมือทำกันเนี่ยเราก็จะต้องนำไส้ไปล้างก่อนนะคะด้วยแป้งมันแล้วก็เกลือค่ะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดไส้อ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไส้อ่อนไปต้มค่ะประมาณ 20-30 นาทีนะคะโดยที่ตั้งหม้อให้เดือดค่ะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ช่วยในการดับกลิ่นคาวของไส้อีกครั้งหนึ่งค่ะด้วยน้ำส้มสายชูค่ะหลังจากที่เราเตรียมไส้อ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อไส้อ่อนสุกเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะแล้วก็มาเริ่มลงมือที่จะปรุงรสกันเลยค่ะเริ่มด้วยกระเทียมค่ะพริกสดนะคะน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลทรายค่ะเราปิดท้ายความแซ่บนะคะด้วยใบกะเพราค่ะหลังจากส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะหลังจากที่เราล้างนะคะทำความสะอาดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะมั่นใจว่าไส้ของเราเนี่ยสะอาดแล้วนะคะเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดค่ะก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะลงไปช่วยในการดับกลิ่นค่ะก็น้ำเล็กเดือดแล้วเลยจะใส่ลงไปเลยก็จะเติมเกลือเล็กน้อยนะคะเมื่อกี้เราก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือไปแล้วเนาะอันนี้ก็ใช้เกลือช่วยในการดับกลิ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเมนูผัดกะเพราไส้อ่อนนะคะเล็กจะเลือกนำไส้เนี่ยลงไปต้มให้สุกค่ะสัก 20-30 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ถึงจะนำมาผัดนะคะโอเคน้ำเดือดแล้วนำไส้ลงไปเลยอันนี้เราก็จะต้มทิ้งไว้เลยค่ะโอเคหลังจากที่เราใส่ไส้ลงไปแล้วนะคะก็ดับกลิ่นคาวค่ะด้วยน้ำส้มสายชูค่ะสัก1 ช้อนชาค่ะจากนั้นก็คุณผู้ชมทิ้งไว้เลยค่ะ 20-30 นาทีไส้สุกแล้วก็นำมาหั่นค่ะแล้วก็พร้อมสำหรับการไปปรุงรสค่ะหลังจากที่เราต้มไส้นะคะสุกเรียบร้อยนะคะเล็กก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะแล้วก็เล็กเลือกที่จะเอาน้ำที่เราต้มนะคะมาใส่ด้วยเพราะว่ามันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็จะมีกลิ่นหอมหน่อยๆนะคะเอามาไว้เป็นน้ำสต๊อกเวลาที่เราผัดกะเพราเนาะโอเคเราตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะสำหรับผัดจริงเมนูผัดกะเพราก็ง่ายนะไม่มีอะไรยุ่งยากแต่เพียงแค่ว่าพอเราเลือกใช้ไส้อ่อนวิธีการในการที่จะไปล้างทำความสะอาดไส้แล้วก็นำไปต้มก่อนเนี่ยมันก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะสัก 20-30 นาทีแต่ถ้าเราใช้เนื้อสัตว์ส่วนอื่นก็แป๊บเดียวโอเคเจียวกระเทียมนะคะใส่กระเทียมใส่พริกลงไปเลยค่ะเจียวให้เหลืองหอมนะคะเราก็นำไส้ที่เราต้มแล้วนะคะลงไปผัดเลยค่ะให้ไส้เหลืองเกรียมๆสักหน่อยนะคะแล้วเราก็จะปรุงรสแล้วก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราค่ะโอเคหลังจากที่เราผัดให้หอมนะคะพริกกับกระเทียมเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสค่ะ
ใส่น้ำมันหอยลงไป2 ช้อนน้ำปลาสัก1 ช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวจะเค็มน้ำตาลเล็กน้อยถ้าแห้งไปก็คุณผู้ชมก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะพอคลุกคลิกเนาะอันนี้เล็กได้ละเล็กจะตบท้ายด้วยกะเพราเลยนะคะตามด้วยพริกแดงพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูไส้อ่อนผัดกะเพราค่ะปิดท้ายด้วยเราโรยกะเพรากรอบนิดหน่อยนะคะสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไส้อ่อนผัดกะเพราค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะและสามารถเข้าไปติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ